เจ้าหน้าที่ตำรวจไอ้เต็มกำลังได้บุกจับคนงานก่อสร้าง100 ป่ายกว่าคนแบบบ่ได้ตั้งตัวที่ไซต์ก่อสร้างรัฐฟลอริดาถูกจับกุมตัวไปหมดผู้ใดมีหนังสือก็ถูกปล่อยตัวไปผู้ใดที่บ่มีหนังสือถือว่าอยู่ผิดกฎหมายก็ถูกกักขังตัวไว้เพื่อเกี่ยมเนรเทศออกจากอเมริกาไปเนาะเป็นตาอีโตนเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานตามหน้าที่ตามคำสั่งและเป็นตาอีโตนร้ายก็คือคนงานที่ต้องมาทำงานหาเงินเลี้ยงชีพแล้วต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ไปเบิ่งภาพบรรยากาศโดยรวมกันเลยเนาะ Su puta madre. ¡Anda ya! La migra. ¡Córrele, córrele! ¡Ay! ¡Córrele, córrele, córrele! Dude, all these guys are unarmed, man. They're shot in the war. Yeah, I'm out here.